กันที่ห้าผู้ใดบูชาธรรมผู้นั้นชื่อว่าบูชาเราตถาคตทำอารมณ์ให้เหลือน้อยคลายอารมณ์ต่างๆออกคลายร่างกายออกคลายจิตใจออกอย่าไปหมกมุ่นในอารมณ์ต่างๆวิ่งนู่นวิ่งนี่หยุดให้เหลือแต่ความรู้แล้วก็ตั้งเจตนาขึ้นมาที่จะทำสมาธิภาวนาตามแนวทางของสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานหรือฌานคือการเพ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะยึดแนวทางไหนแต่ส่วนมากท่านจะให้ยึดแนวทางสมถะเพราะการทำสมถะนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเมื่อตั้งเจตนาขึ้นมาแล้วก็เมื่อจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิแล้วเราก็ถอยกลับมาพิจารณาอยู่ที่อุปจารสมาธิมาพิจารณาสังขารร่างกายหรือพิจารณารูปนิมิตไม่ว่าเราจะเห็นอะไรก็ตามพอเรากลับขึ้นมาจากอัปปนาสมาธิพิจารณาให้เห็นที่เกิดที่ดับของมันเราต้องอาศัยการตั้งเจตนาไว้แต่ก่อนที่เราจะปล่อยจิตลงไปเป็นอัปปนาสมาธิมันจะยุ่งยากอยู่เพราะอารมณ์มันหยาบแล้วพอเป็นอารมณ์กลางๆพอเป็นอารมณ์ละเอียดมันจะกระตุกตัวเองพอเวลามันจะวีดลงไปจริงๆเรากำหนดความรู้ไว้ไม่ทันเราเลยไปดึงมันกลับมาหาอารมณ์หยาบอีกตอนที่จิตมันหยาบอยู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ตอนที่มันละเอียดลงไปแล้วนี่มันคอนโทรลตัวมันไม่ได้เราเคยอยู่แต่กับของหยาบๆก็เลยไม่เข้าใจวิธีการทำงานตรงนั้นมันเลยกระจัดกระจายไปเลยเตลิดเปิดเปิงไปเลยมันพอเราไปดึงมันกลับมาชั้นไอ้นิสัยดั้งเดิมอันนี้เราต้องทิ้งอย่าไปดึงมันกลับมามันจะวิดไปไหนก็ตามมันจะเคลิ้มยังไงก็ตามเรามีความรู้อยู่ความรู้เราไม่ได้หายไปไหนเรากำหนดความรู้อันนั้นไว้อย่างเราจับคำบริกรรมภาวนาอย่างเมื่อเราคลายร่างกายของเราออกไปหมดเราคลายจิตใจของเราออกไปหมดเหลืออารมณ์แต่น้อยเราก็ตั้งเจตนาขึ้นมาพอเราตั้งเจตนาได้แล้วก็นึกคำบริกรรมภาวนาเราจะนึกคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธตามแนวทางของหลวงปู่เสาพอเรานึกพุทโธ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 ไปให้มันถี่เข้าไปถี่เข้าไปถี่เข้าไปจนกระทั่งมันมีความมั่นคงพอมีความมั่นคงได้แล้วบัดนี้เราค่อยๆคลายพุทโธออกพอเราคลายพุทโธออกจิตก็วางลงไปเป็นคณิกะสมาธิตั้งมั่นอยู่ได้ชั่วขณะจิตหนึ่งไม่มีคำบริกรรมเข้าไปเกี่ยวข้องเหลือแต่ความรู้อยู่อันเดียวหรือมันจะทะลุลงไปเป็นอัปปนาสมาธิมันจะวีดมันจะเคลิ้มลงไปเราก็ไม่ต้องไปดึงมันกลับมาปล่อยให้มันลงไปเลยมันจะไปถึงไหนมันจะวีดลงไปถึงไหนก็ให้มันรู้เมื่อเรากำหนดความรู้อยู่มันไม่ไปไหนเรานอนหลับมันมีความรู้ที่ไหนมันยังไม่ตายบางครั้งมันก็จะไม่ไปผ่านอุปจาระไม่ผ่านคณิกะมันทะลุลงไปเลยมันจะวีดลงไปเลยก็ได้เพราะมันทำมาจนช่ำชองทำมาจนชำนาญทำมาไม่รู้กี่ฟ้ากี่ปีทำสมาธิภาวนาพอเอาเข้าจริงๆพอจิตมันจะเป็นไปจริงๆเราไปดึงมันกลับมาหาความหยาบอย่างนั้นกลัวว่ามันจะหลุดไปไหนคนในอัปปนาสมาธิมีแต่ความรู้บางคนมันก็จะวีดเหมือนก็จะตกเหวตกบ่อหรือบางคนมันก็จะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนกับแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายลงมา
หรือเหมือนภูเขาหวั่นไหวไปหมดมันจะถล่มลงมามันจะเสียงอะไรก็ตามเราก็กำหนดดูว่ามันไม่มีอันตรายกับร่างกายมันเป็นเสียงเกิดขึ้นจากภายในจิตของเราเท่านั้นพอเราเห็นว่าเป็นเสียงแค่เกิดขึ้นมาภายในจิตเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันเราก็กำหนดความรู้ไว้เสียงดังอันนั้นมันก็สงบลงไปมันก็ขาดจากอารมณ์ต่างๆลงไปได้ถ้าเราจะปล่อยจิตของเราให้มันลงไปคำว่าอัปปนาสมาธิมันขาดจากอารมณ์ทั้งหมดขาดจากอารมณ์สัญญาต่างๆมีแต่ความรู้อันเดียวมันจะอยู่ในเจตนาที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำสมาธิภาวนาเมื่อมันวิตลงไปนั้นมันจะอยู่ระยะหนึ่งตามที่เราตั้งเจตนาไว้ในวันนี้พอเราถอยกลับมาหาอารมณ์ส่วนกลางๆคืออุปจารสมาธิแล้วก็มามองถึงเรื่องตามที่เราตั้งเจตนาไว้ว่าเราจะพิจารณาสังขารร่างกายให้เห็นเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นอาการต่างๆเป็นสมบัติของโลกไม่ใช่สมบัติของใครเราตามดูที่ว่าเมื่อก่อนเราว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาพอแท้ที่จริงแล้วมันเป็นสมบัติกลางๆไม่เป็นของใครร่างกายอันนี้ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองต่างๆนี้เป็นสมบัติของโลกทั้งหมดเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปที่ไหนได้ยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆก็ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์เฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เท่านั้นผมหมดลมหายใจไปแล้วก็เลิกกันทรัพย์สมบัติต่างๆแก้วแหวนเงินทองก็ตกเป็นของทายาทไปธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่ก็กลับไปเป็นของเดิมมันถ้าเป็นกำลังของอัปปนาสมาธิจริงๆเพียงแต่ถอยออกมาครับเพียงแต่นึกเท่ามันจะเห็นร่างกายของเรานี้แตกออกไปเป็นส่วนให้เห็นเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามมันจะหายไปหมดมันจะว่างเป็นของว่างไปเลยโลกธาตุนี้จะว่างเปล่าจากไม่มีทรัพย์สมบัติของใครไม่มีที่ว่าโลกธาตุวันไหวโลกธาตุเสมอกันไปหมดมันเสมอกันด้วยธาตุด้วยอายตนะเท่านั้นฉะนั้นพอเรากำหนดเข้าไปแล้วก็หลังจากเราพิจารณาไประยะหนึ่งตามที่เราตั้งเจตนาไว้พอเราถอยกลับมาหาคำบริกรรมเสร็จอัดคำบริกรรมเข้าไปใหม่เพียงแต่นึกคำบริกรรมเท่านั้นมันก็ทีเข้ามันก็มั่นคงเลยพอมั่นคงแล้วก็คลายคำบริกรรมออกไปเลยทะลุจิตลงไปเป็นอัปปนาสมาธิอีกโดยที่ไม่ต้องผ่านคณิกะก็ได้ไม่ต้องผ่านอุปจาระก็ได้ขาดออกไปหมดมีแต่ความรู้อยู่เฉยๆตามที่เราตั้งเจตนาไว้เราจะศึกษาเราเรียนเรื่องอะไรพอเราถอยออกมาเราก็นึกถึงเรื่องที่เราศึกษาเราเรียนเราอยากเรียนเรื่องของร่างกายเราก็เรียนดูเรื่องของร่างกายเราอยากเรียนเรื่องอายตนะต่างๆเราก็ตามดูอายตนะต่างๆมีอะไรบ้างตามดูสิว่ากิเลสมันไปเกาะอยู่ตรงไหนความโลภความโกรธความหลงมันไปเกาะอยู่ตรงไหนมันไปเกาะในดินก้อนไหนน้ำก้อนไหนมันก็ไม่มีที่จะเกาะพอไม่มีที่จะเกาะมันไปอยู่ที่ไหนมันไปอยู่ที่ใจเราก็ตามเข้าไปที่ใจนี้มันกิเลสมาแอบแฝงอยู่ได้ยังไงพอเราตามลงไปมันก็ไม่มีที่จะให้เราพิจารณาเพราะเราเห็นเป็นธรรมชาติทั้งหมดธรรมะคือธรรมชาติเท่านั้นโอ้ผู้เจ้ามาศึกษาเรื่องธรรมชาติก็มาศึกษาเรื่องนี้เลยระหว่างพระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายที่ท่านมาเข้าใจเรื่องของธรรมะ
อันนี้หรือเป็นธรรมะคือความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนี่หรือความรู้ของเรากับความรู้ของผู้เจ้ากับพระอริยสาวกทั้งหลายก็เป็นความรู้อันเดียวกันนี่หรือฉะนั้นผู้เจ้าถึงว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดได้บูชาธรรมชื่อว่าบูชาเราตถาคตบูชาธรรมตรงไหนนะคือการพิจารณาของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เป็นธรรมฉะนั้นการปฏิบัติการทำความเข้าใจในเรื่องธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามันไม่ต้องไปหาเครื่องไม้เครื่องมือมาจากที่ไหนอีกมันมีอยู่ครบหมดบริบูรณ์ถึงว่าเราเกิดในประเทศอันอุดมสมบูรณ์ร่างกายของเราก็ไม่พิกลพิการอวัยวะของเราก็สมบูรณ์นั่นเรียกว่าเป็นบุคคลที่สมควรแก่ธรรมวินัยเป็นบุคคลที่สมควรแก่ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าฉะนั้นเราไม่มีอะไรบกพร่องเราเกิดในประเทศก็สมควรเมื่อเราเกิดมาแล้วร่างกายของเราก็อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติเรียกว่ารูปสมบัติเราก็สมบูรณ์ไม่มีอะไรบกพร่องเราจะไปหาที่ไหนอีกในโลกมนุษย์คนอื่นเขาย่ำแย่กว่าเราอีกเยอะแยะฉะนั้นเราก็สมควรกับธรรมวินัยเราสมควรกับการพิจารณาธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าโอกาสที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ยากนักยากหนาอยู่แล้วเสร็จแล้วพอเรามาพบธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามาพบศาสนาธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าอันแท้อันประเสริฐที่ประกอบไปด้วยมรรคแล้วเราจะหาที่ไหนอีกพอเราลำลึกถึงพระพุทธเจ้าก็มีแต่ความปีติยินดีลำลึกถึงพระไตรสรณคมเราก็มีกำลังที่จะทำขึ้นมามากขึ้นไปอีกฉะนั้นการปฏิบัติการทำความเข้าใจในธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าเราไม่ต้องไปพูดอีล่าค่าอีลมกับมันเราจะเดินโยกมก็เดินโยกมกันไปเลยเราจะนั่งสมาธิเราก็นั่งสมาธิกันไปเลยเราจะพิจารณาก็พิจารณากันไปเลยไม่ต้องไปสนใจว่าจะทำมากทำน้อยแค่ไหนเราทำไปตามกำลังของเรากำลังของเราทำได้แค่ไหนแล้วก็พอใจแค่นั้นถึงว่าฉันทะคือความพอใจวิริยะคือความภาคเพียรสกิตตะก็คือกึกกองในสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดวิมังสาก็รู้เหตุผลว่ามันขาดอะไรมันขาดทางสมถะแล้วก็เติมสมถะเข้าไปขาดวิปัสสนาแล้วก็เติมวิปัสสนาเข้าไปพิจารณาให้มันมาก